เสียงอ่านนี้เพื่อประโยชน์แก่ผู้รับฟังที่พิการทางสายตาและบุคคลทั่วไปที่ไม่สะดวกในการอ่านหนังสือ100 นิทานล้านกำลังใจ100 Wisdom Stories 100 นิทานเพื่อการเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณและความงดงามแห่งปัญญาเขียนโดย Margaret Silf แปลโดยนาริตะอ่านโดยแสนหวานภาคที่ 4 คุณค่าอันยืนยาว Lasting Values เรื่องที่ 43 ซานต้านักศึกษา The Student Santa นักศึกษาจำนวนหนึ่งได้รับการอบรมเรื่องการเป็นซานตาคลอสที่ดีทั้งนี้เพราะตามห้างสรรพสินค้าต่างๆเริ่มเข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสกันแล้วและวันนี้เป็นวันแรกที่อเล็กซ์จะเริ่มงานของเขาพวกคุณจะทำยังไงก็ได้แต่จะต้องไม่ทำให้เด็กๆตกใจผู้จัดการบอกกับเรานักศึกษาด้วยสีหน้ากระด้างเคร่งขรึมคุณจะทำเช่นนั้นไม่ได้แม้ว่าผู้ปกครองอยากจะให้ทำก็ตามอเล็กซ์เริ่มงานวันแรกของเขาตามคำแนะนำที่ได้รับมาและเขาก็ได้พบกับเด็กคนแรกที่มีพ่อแม่เดินตามมาข้างหลังเด็กคนนั้นส่งเสียงกรีดร้องทันทีเมื่อเห็นอเล็กซ์ในชุดซานตาคลอสทั้งยังมีคราวสีขาวติดไว้ด้วยไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ไม่สามารถทำให้เด็กคนนั้นหยุดร้องได้แม้ทั้งพ่อและแม่จะพยายามบอกกับลูกชายว่าให้ทำตัวเป็นเด็กกล้าหาญก็ตามทั้งอเล็กซ์เองก็พยายามปลอบโยนเด็กน้อยคนนั้นด้วยเช่นกันในที่สุดด้วยความรู้สึกสิ้นหวังอเล็กซ์ก็เกิดความคิดบางอย่างขึ้นเขาเริ่มด้วยการเปลื้องเสื้อผ้าชุดซานตาคลอสออกทีละชิ้นโดยเริ่มจากการปลดเคราปลอมก่อนซึ่งสามารถทำให้เด็กชายหยุดร้องไห้ลงและเฝ้าจับตามองเขาอยู่ต่อมาเขาก็ถอดหมวกฮู้ดสีแดงซึ่งทำให้เริ่มเห็นใบหน้าของเขาได้ต่อมาก็ถอดแว่นตาและดวงตาคู่สีน้ำเงินเป็นประกายสดใสก็ปรากฏขึ้นเขาถอดเสื้อสีแดงตัวนอกออกเพื่อให้เด็กชายได้เห็นชุดข้างในซึ่งเป็นกางเกงยีนกับเสื้อยืดธรรมดาเมื่อถึงตอนนี้เด็กชายผู้เต็มไปด้วยความพิศวงถึงกับส่งเสียงหัวเราะออกมาท่าทางผ่อนคลายลงอย่างมากเมื่อความสัมพันธ์ระหว่างอเล็กซ์กับเด็กชายคนนั้นก่อตัวขึ้นด้วยดีแล้วอเล็กซ์ก็เริ่มสวมชุดเครื่องแบบซานตาคลอสใหม่อีกครั้งขณะที่แต่งตัวอยู่นั้นเขาก็เล่าให้เด็กน้อยฟังว่าครั้งหนึ่งนานมาแล้วพระเจ้าได้เสด็จลงมาอยู่บนโลกนี้กับเราทุกคนและเพื่อไม่ให้ทุกคนต้องตกใจกลัวพระเจ้าจึงแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าธรรมดาและใช้ชีวิตเหมือนเด็กทั่วไปซึ่งขณะที่เล่าอยู่นั้นเด็กชายก็ยืนฟังด้วยดวงตาที่เบิกกว้างด้วยความตื่นเต้นหลังจากนั้นไม่นานก็ถึงเวลาที่จะต้องเดินต่อเพราะยังมีลูกค้ารายอื่นรออยู่พ่อแม่ของเด็กคนนั้นบ่นออกมาอย่างไม่ใคร่พอใจว่าน่าเสียดายสิ่งที่เขาทำมันทำลายความขลังหมด
ถึงแม้ความขลังจะดูเหมือนหมดไปอเล็กซ์ครุ่นคิดอยู่ในใจแต่นั่นคือจุดเริ่มต้นของความมหัศจรรย์ต่างหาก